Okay, we made it to the top of Mount Mae Salong, Doi Mae Salong. It's very beautiful. What do you think? It's crazy. What Just look at that. It's really beautiful. You can see they're doing the slash and burn agriculture. They burn the field to make it more fertile. It's not great for the environment, but hey, it's traditional. Thai. Thai style, hill tribe. Thai way quoi. Switch sides. Do you know? No. We made it to like this traditional hill tribe game where they throw the stick thing. So check it out. Oh, king, nah? Okay, cup. Okay, cup. Thank you. Try,ได้ชากินได้ครับตุ๊จีปีใหม่นี่เนี่ยไม่กินไม่ได้ครับ โอ้กินได้ครับ ตุ๊จีปีใหม่นี่ไม่กินไม่ได้ครับโอ้ย ตุ๊จีปีใหม่นี่ ครับคุณครับ So we've been offered a little rice whiskey here เขาไม่ซื้อไม่อยากตุ๊จีเนี่ยตุ๊จีปีใหม่เลยครับ Oh yeah เจียนปีใหม่ครับ Happy New Year เจียนปีใหม่ ตุ๊จีปีใหม่ เย็ นี่ น เนาะ ดีเย็นดีปีใหม่ Happy New Year Happy Chinese New Year ขอบคุณครับ Thank you so much กินอะไรครับกินอะไรเนี่ยชื่ออะไรอันเนี้ยข้าวฟืน ข้าวฟงข้าวฟืนlike ละเป็ดละเป็ด Okay alright ยินดีโอเคขอบคุณมากครับ thank you โชคดีครับครับผมthat's good อร่อยอร่อยมากๆ cheers 今天就一样。小跑出发了。ขอโทษครับอันนี้อะไรนะครับอันนี้อะไรชื่ออันนี้ชื่ออะไรบุรีชูบุรี ชูบอเร่ชูบุรีอันนี้กัญชาใช่ชูบอเร่ชูบุรีเนี่ยคุณนาครับกัญชาไม่มีครับสูบบุหรี่อย่าแล้วครับชูบารีสูบบุหรี่ครับชูบาเล่โอเค like กัญ cigarette ชาไม่มีครับโอเคอะไรอันนี้เกมเกมอะไรครับพูดพร้อมอันนี้อะไรนี่อะไรคุสกุโดเวสุกโดเวคุสกุโดเวโอเคandทำอะไรเกมนี่คอโดเวคุณเป็นเก่งแรงไหมคุณเป็นแรงเตะโอเคเดี๋ยวก็เตะนั่งเตะหนอว้ากอติดจัดถูกกันเลยนี่ไม่สวยแม่no คุณสวยมากโอ้ไม่สวยใช่ไม่สวยใช่ครับน่าโอเคคุณชื่ออะไรครับ저 쯔냐니 시고마가 뛰고 덕글할래 맞들래 이때 검은시 어때요 그 어때요
Okay, that's it. Okay, เราพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ thank you bye bye thank you ขอบคุณครับ later yeah ไปเมสลองครับขอบคุณมากครับ